ใครให้ความมั่นใจขนาดนั้นแก่เจ้าย อดเยี่ยมเจ้าสำนักบรรลุขอบเขตจักรพรรดิดิมตะที่สมบูรณ์แบบแล้วและได้ขึ้นสู่สวรรค์แล้วท้ายที่สุดแล้วท่านเป็นตัวตนแบบไหนกันแน่ที่แม้แต่ธงทำลายวิญญาณก็ยังไม่สามารถเอาชนะท่านได้พวกเด็กๆมีบางเรื่องเดิมทีข้าไม่อยากบอกพวกเจ้าข้าจะพูดแทนเขาเองผู้ที่พวกเจ้าเรียกอยู่เสมอว่าเป็นคนเลวทรามบิดาผู้สำคัญของพวกเจ้าแท้จริงแล้วคือผู้กับกู้ที่แท้จริงของพวกเจ้าอะไรนะชะตากรรมของพวกโง่เขลาอย่างพวกเจ้าคือความตายตั้งแต่แรกเกิดหากไม่ใช่พระบิดาของพวกเจ้าใช้การแปลเป็นปราณสามบริสุทธิ์เพื่อท้าทายโชคชะตาและเปลี่ยนแปลงชะตากรรมให้พวกเจ้าและกดข่มเขาทำตลอดชีวิตของพวกเจ้าไว้พวกเจ้าก็คงไม่มีชีวิตอยู่จนถึงตอนนี้เลยเป็นไปได้อย่างไรแล้วทุกสิ่งที่ท่านพูดไปก่อนหน้านี้ล่ะแน่นอนว่าข้าโกหกพวกเจ้าหากไม่ใช่เพราะเรื่องนี้ข้าจะใช้มือของพวกเจ้าได้อย่างไรเพื่อกำจัดศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของข้าในเมื่อเป็นเช่นนี้ทำไมท่านไม่บอกพวกเราโดยตรงไปเลยเพื่อช่วยเหลือเจ้าสำนักต้องปราบปรามเคราะห์กรรมของเจ้าจำเป็นต้องบ่มเพาะจนถึงขอบเขตจักรพรรดิดิมตะและขึ้นสู่แดนสวรรค์ภายใน1 วันและเขาสัญญาต่อเจ้าว่าจะไม่พบกันอีกในชาตินี้เหตุผลที่เขาลบความทรงจำทั้งหมดของเจ้าที่มีต่อเขาก็เพราะเขาต้องการให้เจ้าเกลียดชังเขาไปตลอดชีวิตมากกว่าที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยความรู้สึกผิดเช่นนั้นเขาไม่ได้ชั่วร้ายอย่างที่สุดหรือรู้สึกผิดความรักของพ่อเขายิ่งใหญ่ดุจผู้พาเขายอมเสียสละทุกสิ่งเพื่อพวกเราแต่พวกเราฉันกลับปฏิบัติต่อบิดาผู้ที่เงียบงันเสียสละทุกสิ่งเพื่อพวกเรากับเป็นศัตรูคู่อาฆาตพอได้แล้วหากพวกเจ้ามีคำพูดแห่งความเสียใจจงเก็บคำพูดแห่งความเสียใจเหล่านั้นไว้สำหรับนรกบิดาของเจ้าทุกโจมตีด้วยของต้องห้ามของสำนักสำแล้วสำเล่าตอนนี้เขาได้กลายเป็นคนที่กาดไปแล้วบัดนี้ข้าจะส่งเจ้าพ่อลูกไปสู่ความตายเจ้ามั่นใจมากขนาดนั้นเชียวหรือว่าพลังเวทมนต์ของข้าหายไปหมดแล้วเจ้าคิดว่าข้าดูไม่ออกหรือตอนนี้เจ้าไม่มีพลังวิเศษหรืออยู่แม้แต่น้อยเจ้าคิดหรือว่าด้วยการเปลี่ยนเสื้อผ้าของเจ้าและแสงคำเป็นจักรพรรดิเซียนจะสามารถหลบผู้อื่นได้เจ้าหลบข้าไม่ได้วันนี้ข้าจะทำให้เจ้าพิการก่อนแล้วจะให้เจ้าเฝ้าดูข้าจะดูดด้วยพลังไปทั้งหมดจากลูกสาวของเจ้านี่เป็นไปไม่ได้เจ้าก่อความวุ่นวายให้โลกสับสนผิดชอบชั่วดีบังคับให้พวกเราพ่อลูกต้องต่อสู้กันเองข้าผู้เป็นจักรดิจะไม่มีวันให้อภัยเจ้าอย่างเด็ดขาดยอดเยี่ยมออร่าของมังกรเทียนได้สลายไปอย่างสมบูรณ์แล้วทำไมท่านถึงปิดบังเรื่องนี้จากพวกเราท่านเสียสละมากมายเพื่อพวกเราแต่พวกเรากลับปฏิบัติต่อท่านเช่นนี้ข้าเสียใจจริงๆท่านพ่อสายสัมพันธ์ระหว่างเจ้ากับข้าความสัมพันธ์พ่อลูกได้ถูกตัดขาดแล้วในชาตินี้ให้เราแยกทางกันตรงนี้เถิดท่านพ่อข้าไม่อยากให้ท่านจากไปท่านพ่ออย่าไปได้โปรดอย่าไปเลยข้าไม่เคยคาดคิดว่าจะทำร้ายพ่อผู้ให้กำเนิดของข้าเองเช่นนี้ข้าเสียใจมากเหลือเกินองค์หญิงเทพข้าเสียใจมากจริงๆเจ้าได้นำภัยพิบัตินี้มาสู่ตัวเองไม่มีทางรอดแล้วตลอดชีวิตที่เหลือของเจ้าจงใช้ชีวิตอยู่ด้วยความรู้สึกผิดเย่เฉียนหยุนเจ้าสำนักสูงสุดแห่งสำนักเซียนไท่ชิงจิวสวีผู้อาวุโสแห่งสำนักเซียนไท่ชิงเจ้าสำนักหากท่านฝืนเปลี่ยนแปลงมันท่านจะต้องได้รับโทษทันจากเทียนเต้าอย่างแน่นอนไม่เพียงแต่พลังบำเพ็ญของท่านจะสูญสลายไปท่านยังจะตกลงสู่นรกเวจีทนทุกข์ทรมานชั่วนิรันดร์เหอเหยาภรรยาของเย่เฉียนหยุนหมอที่รักอีเชียนหยุนการตายระหว่างพ่อบุตรคือชะตากรรมของภรรยาเจ้าการตายทันทีที่เกิดคือชะตากรรมของลูกสาวเจ้าหากเจ้าต้องการช่วยพวกนางเจ้ากำลังท้าทายสวรรค์และเปลี่ยนแปลงชะตาฝ่าฝืนวิธีแห่งสวรรค์
ในฐานะเจ้าสำนักของสำนักเซียนเทชิงเจ้าต้องรู้ดีว่าโทษทันจากสวรรค์ที่รุนแรงเพียงใดจะตามมา เฉียนหยุน สัญญากับผม พาเด็กๆไป และใช้ชีวิตให้ดี ภรรยาจ๋าภรรยาการแปลเปลี่ยนแปลง3บริสุทธิ์ปราบปรามภัยพิบัติและขจัดหายนะขยายโชคลาภของลูกๆของข้าให้ได้รับพรตลอดชีวิต เจ้าสำนัก นี่เป็นการฝ่าฝืนเทียนเต้าข้าเกรงกลัวความทุกข์ทรมานชั่วนิรันดร์และอันตรายที่ไม่อาจแก้ไขได้ เช่นนั้นก็ขอให้เป็นความหายนะชั่วนิรันดร์เถิดตราบใดที่ข้าสามารถปกป้องลูกๆของข้าได้แม้ข้าจะต้องทนทุกข์กับการลงโทษแห่งวิถีแห่งสวรรค์มันจะสำคัญอะไรหากสวรรค์ไม่เมตตาข้าก็จะท้าทายสวรรค์เจ้าสำนัก ข้าได้ใช้การแปลเปลี่ยนแปลง3บริสุทธิ์เพื่อแปลสภาพเป็นเจดีย์ปราบปีศาจ3องค์เพราะกรรมของบุตรสาวของข้าถูกปราบปรามอย่างสมบูรณ์แล้วตราบใดที่สายเลือดพ่อลูกยังคงอยู่ และเจดีย์ปราบปีศาจยังคงอยู่ครบถ้วน พวกเขาจะปลอดภัยไปตลอดชีวิตจูสวีเจ้าต้องรีบกลับไปที่สำนักเพื่อบ่มเพาะอย่างสันโดษเพื่อให้แน่ใจว่าโชคลาภของบุตรสาวของข้าจะมั่นคงอย่างที่สุด ลูกน้องผู้นี้จะช่วยเหลือเจ้าสำนักอย่างแน่นอน และมุ่งมั่นที่จะรักษาโชคชะตาของคุณหนูทั้ง3ลูกๆอาศัยโชคลาภที่พ่อพลิกกลับให้พวกเจ้าจะได้เพลิดเพลินไปกับความสุขที่ไม่มีวันสิ้นสุดตลอดชีวิตและพ่อจะต้องยอมรับโทษทันจากสวรรค์แล้วในตอนนี้อีเชียนหยุน20 ปีต่อมาครบกำหนดเวลา20 ปีแล้วในที่สุดข้าก็สามารถไปรวมตัวกันได้แล้วกับลูกๆของข้าอีเชียนหยุนเจ้าท้าทายสวรรค์และเปลี่ยนแปลงชะตาฝ่าฝืนวิธีแห่งสวรรค์เจ้าควรถูกลงโทษโดยการถูกสัมพยานนรก18 ขุมเพื่อทนทุกข์ทรมานจะไม่สิ้นสุดอย่างไรก็ตามสวรรค์มีคุณธรรมในการถนอมชีวิตเมื่อพิจารณาถึงความจริงใจในการนัดลูกสาวของเจ้าจึงถูกลงโทษเป็นเวลา20 ปีด้วยอาการอัมพาตโดยสิ้นเชิงหลังจาก20 ปีบาคงจะได้รับการชดใช้จนครบถ้วนแล้วจึงจะสามารถกลับไปรวมกับบุตรสาวของเจ้าได้พอใจหรือไม่ถือเสียว่าเจ้าสวรรค์เอ๋ยยังพอมีมโนธรรมอยู่บ้างไอ้แกพี่ก่อนข้าบอกแกพี่เมื่อ3 วันก่อนแล้วว่าบ้านหลังนี้มีห้องช่วยดีที่สุดในหมู่บ้านทั้งหมดข้าต้องการมันเพื่อใช้เป็นเรือนหอ3 วันผ่านไปแล้วทำไมแกยังไม่ใส่หัวปีนี่แกจะยกเรื่องเจดีย์ปราบมานั่นขึ้นใหม่อีกครั้งหรือเรื่องเกี่ยวกับโชคชะตาของลูกสาวแกอีกหรือวันนี้ข้าจะเอาของไร้ประโยชน์พวกนี้ไปทุกทิ้งให้แกดูข้าจะดูว่าแกยังจะเล่นตุกติกได้อีกไหมไม่หยุดเย่ชิงอุราชินีเพลงป๊อปเย่หลวนเหยียน CEO ของกลุ่มบริษัทเซิ่งซื่อเย่หลิงซีเดธิดาแห่งสำนักเสียนไทฉิงนี่ไม่ใช่
นักบุญยิ่งแห่งสำนักเซียนเทชิงเยลิงซีรอหรือประธานบริหารกลุ่มบริษัทเซิงซื่อเยลวนเดียนราชินีเพลงป๊อปเยชิงกู พ่อ ข้าสะสมบุญมามากแค่ไหนกัน The film was ถึงได้มาเห็น translated and สามสาวงามผู้ยิ่งใหญ่เหล่า narrated นี้ by M ใน Media. หมู่บ้านสามโซ่แห่งนี้ เจ้านายสามคนนั้นเรียกไอ้แก่ที่การนี้ว่าพวกประธานเย่นี่ ทั้งหมดนี้เป็นความเข้าใจผิด ออกไป ไปเถอะ พี่ลอง ดูเหมือนจะเป็นเขา พ่อคะ พวกเราเป็นลูกสาวของพ่อ ลูกสาว เจ้าคือหยานใช่หรือไม่ หลิงอูตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ พ่อ คิดถึงพวกเจ้าเหลือเกิน เอาล่ะ เข้าไปคุยกันข้างในเถอะ มาสิ ลูก ข้าไม่คิดเลยว่า เจ้าจะกลายเป็นอัมพาตไปแล้วจริงๆ นี่ก็เป็นกรรมตามสนองที่แกสมควรได้รับ ลูกสาว อย่าเรียกพวกเราว่าลูกสาวของแก ฉันรู้สึกขยะแขยง เอามานี่ เมื่อกี้ที่หน้าประตู ฉันให้เกียรติแกอยู่บ้าง ตอนนี้ เซ็นชื่อนี้ซะ นับจากนี้ไปพวกเราสามพี่น้องกับแก จะไม่มีความเกี่ยวข้องกันอีกต่อไป พ่อลูกตัดขาดความสัมพันธ์ หยานเจ้าหมายความว่าอย่างไร ฉันหมายความว่ายังไงนะเหรอ อะไรนะ การเป็นอัมพาตมานาน20 ปีทำให้สมองของแกเป็นอัมพาตไปด้วยหรือไง การกระทำที่ไร้หัวใจอย่างสิ้นเชิงเหล่านั้น ที่แกทำไว้เมื่อตอนนั้น แกได้ลืมไปหมดแล้วหรือ ลืมไปแล้วเหรอ ไม่เป็นไร ฉันจะช่วยฟื้นความทรงจำให้แกเอง 20 ปีที่แล้ว แม่ของฉันคลอดลูกหยาด แกยืนดูแม่ตายขณะคลอดลูกอย่างไม่ใยดีเลยแม้แต่น้อย แกพาพวกเรา3พี่น้อง ออกจากโรงพยาบาล แล้วทอดทิ้งพวกเรา คนสารเลวอย่างแก ยังคู่ควรที่จะเป็นพ่ออีกเหรอ ถ้าพวกเราไม่โชคดี พอที่จะถูกรับเลี้ยง ฉันเกรงว่าพวกเรา คงจะไม่มีชีวิตรอด หลังคลอดออกมา แค่คิดถึงเรื่อง การยังคงมีความสัมพันธ์พ่อลูกในนามกับคนเลวอย่างแก ก็ทำให้ฉันรู้สึกคลื่นไส้บังเอิญว่าปีที่ผ่านมานี้ การบ่มเพาะของฉันที่ทะลวงสู่ขั้นจิตวิญญาณแรกเริ่มเป็นไปอย่างเชื่องช้า การตัดขาดความผูกพันทางอารมณ์ จะช่วย ส่งเสริมการบ่มเพาะของฉันได้อย่างแน่นอน ถูกต้อง การทำให้ผู้ชายคนนั้น ผู้ที่สนับสนุนและยกฉันขึ้นสู่ตำแหน่งสูง เป็นพ่อบุญธรรมของฉัน ก็ช่วยส่งเสริมสถานะ ในวงการเพลงของฉันด้วย ในการดนี้มีเงิน1 ล้าน เซ็นเอกสารซะ แล้วมันจะเป็นของแก คนพิการอย่างแก ที่พึ่งพาแต่สวัสดิการสังคม คงไม่มีทางหาเงิน ได้มากขนาดนี้แม้แต่ใน 1,000 ปี ไม่ใช่ แกเป็นอัมพาต แกเซ็นไม่ได้หรอก ถ้าแกไม่เซ็น ฉันจะเซ็นเอง ไม่ หยุด รอก่อน ข้อ ข้าได้ยินมาว่า วันนี้เจ้ากำลังจะตัดขาดความสัมพันธ์ กับพ่อผู้ให้กำเนิดของเจ้าเข้ามาที่นี่เพื่อยับยั้งมันการตัดขาดความสัมพันธ์กับคนเช่นนี้เพียงแค่เซ็นเอกสารมันดูละลุ่มเกินไปหรือไม่เจ้าต้องตัดนิ้วของเขาและประทับรอยมือเปื้อนเลือดเมื่อนั้นถึงจะถือได้ว่าเป็นหลักฐานที่แน่นหนาของการตัดขาดความสัมพันธ์โดยสิ้นเชิงตราบใดที่ฉันมีสิ่งนี้ใบรับรองที่มีรอยฝ่ามือเปื้อนเลือดนี้ฉันก็สามารถพิสูจน์ให้โลกภายนอกเห็นได้ว่าเธอไม่ใช่ลูกแท้ๆของฉันกรมบริษัทเซนซิทียายโง่นี้อุตส่าห์บริหารจัดการมาอย่างยากลำบากจะต้องเป็นของฉันทั้งหมด ท่านลุงพูดถูก มีเพียงการประทับตราตัดนิ้วเท่านั้น ที่จะสามารถตัดขาดได้อย่างสมบูรณ์ สายเลือดพ่อลูกของเรา The film was มันจะช่วยส่งเสริมการบ่มเพาะของฉัน translated พ่อ by พูดถูก M Media. คนเลวแบบนี้ แค่เป็นอัมพาตยังไม่พอ เขาต้องทรมานอีกหน่อย ทำไมพวกเจ้าถึงไม่ทำตามคำสั่งของคุณหนู ออกไป เรื่องระหว่างข้ากับลูกสาวของข้า ไม่จำเป็นต้องมีคนนอกเช่นเจ้ามายุ่งเกี่ยว หยานฟังพ่อก่อน
รอยฝ่ามือโลหิตนี้ จะต้องไม่ถูกประทับลงไปมิฉะนั้นพวกเจ้าพี่น้องจะต้องตาย จะหมายความว่าอย่างไร ข้าเอง ต่อต้านวิถีแห่งสวรรค์ และขโมยเพราะกรรมตลอดชีวิตของพวกเจ้าข้าใช้สายสัมพันธ์โลหิตของพ่อแม่ เพื่อประคับประคองพวกเจ้าไว้มิฉะนั้น พวกเจ้าคงตายไปนานแล้ว แกกำลังบอกว่า แกเป็นพ่อที่ดีอย่างนั้นหรือ ถ้าพวกเราตัดขาดความสัมพันธ์ทางสายเลือดกับแก พวกเราจะตายอย่างนั้นหรือ ถูกต้อง ตราบใดที่เรายังคงรักษาความสัมพันธ์ของพ่อแม่ลูกไว้ไม่ให้ขาด พวกเราก็จะไม่ตาย พวกเจ้าจะไม่ถูกพลังงานจักรวาลกลืนกิน และจะไม่ตายอย่างผิดธรรมชาติ ไร้สาระสิ้นดี คนไร้ประโยชน์อย่างแก แกยืนดู และปล่อยให้ภรรยาของแกตาย จะว่าอะไรนะ สะกดโชคชะตา ย้อนกลับชะตากรรม เจ้าไม่คิดว่าตัวเองน่าขันบ้างหรือ ข้า ไม่ พวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าตอนที่ข้าพบเย็นเอ๋อครั้งแรกน้ำเกือบจะสิ้นลมหายใจแล้ว นี่คือโชคชะตาที่เจ้ามอบให้งั้นหรือ ฉันสังเกตดูทั่วร่างของแกแล้ว แกไม่มีรากฐานสำหรับการบ่มเพาะใดๆเลยแม้แต่น้อย มันเป็นไปไม่ได้เลยโดยพื้นฐานที่จะท้าทายสวรรค์และเปลี่ยนชะตากรรม แม้แกจะมีความสามารถท้าทายสวรรค์และเปลี่ยนชะตากรรมได้จริง แล้วทำไมแกถึงไม่เปลี่ยนแปลงอาการอัมพาตของแกเสียล่ะ จะเสียเวลาพูดไปทำไม กับไอ้ขยะแบบนี้ ความสัมพันธ์ทางสายเลือดนี้ ฉันเย่หลวนเหยียน ขอตัดขาดมันซะ ไม่ พวกเจ้าตาบอดกันหมดแล้วหรือไง จะปล่อยให้คุณหนูลงไปทำเองหรือ หยานเอ๋อ สายสัมพันธ์โลหิตนี้ ตัดขาดไม่ได้ มิฉะนั้นพวกเจ้าทั้งหมดจะตายอย่างแท้จริง ข้าไม่คิดเลยว่าการเป็นอัมพาตมา 20 ปี จะทำให้ข้าอ่อนแอถึงเพียงนี้ มือของเขาขยับ รีบทำให้มันเซ็นซะ ฉันอี้หลิงซี ฉันอี้ซิงอู่ ขอตัดขาด ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้ อย่า อย่านะ อย่า ทำไมถึงมีฟ้าร้อง เป็นไปได้ไหมว่า สิ่งที่เขาพูดเป็นความจริง ฤดูร้อนก็มีฝนตกเป็นเรื่องปกติ มีอะไรต้องประหลาดใจ เมื่อเรื่องจบลงแล้ว ย้ายพวกเจดีปราบมาร3 องค์ที่อยู่หน้าประตูออกไป เตรียมการสำหรับการประชุมรื้อถอน เจ้ากำลังจะทำอะไร พวกเรากำลังทำอะไรกันอยู่ แน่นอนว่าพวกเรากำลังจะรื้อถอนหมู่บ้านอันแสนเลวร้ายนี้ และสร้างมันขึ้นมาใหม่ให้เป็นศูนย์การค้าเพื่อให้ธุรกิจของเซนเซอร์กรุ๊ปของฉันก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้น การประชุมรื้อถอนจะจัดขึ้นในช่วงบ่ายวันนี้ ที่ศาลบรรพบุรุษตระกูลเย่ที่ข้าสร้างขึ้นใหม่ ในเวลานั้นข้าจะทุบทำลายเจดีย์ปราบมาร3 องค์นี้ด้วยตัวเอง เพื่อเพิ่มความรู้สึกเป็นพิธีการ ให้กับการประชุมรื้อถอนของข้า เจ้าทุบพวกมันไม่ได้ หยานเอ๋อ เจดีย์ปราบมารเหล่านั้น ถูกใช้เพื่อสะกดเพราะกรรมตลอดชีวิตของพวกเจ้า หากสายสัมพันธ์โลหิตถูกตัดขาดก็แล้วไป ยังพอมีทางแก้ไข แต่หากเจดีย์ปราบมารเหล่านั้นถูกทุบทำลายเพราะกรรมของพวกเจ้าจะถูกปลดปล่อยออกมาทั้งหมด พวกเจ้าจะต้องตายอย่างรุนแรงกลางถนน ฉันได้ตัดขาดความสัมพันธ์กับแกไปแล้ว เรื่องของฉัน แกไม่มีสิทธิ์เข้ามายุ่ง หยานเอ๋อ เจ้าอย่ารีบไปตาย The film was translated and narrated by M Media. หยานเอ๋อ หลิงเอ๋อ อูเอ๋อ ข้าจะต้องประกาศต่อสวรรค์เพื่อต่อสู้เรียกร้องให้ลูกสาวของข้ามีโอกาสที่จะมีชีวิตอยู่
พลังปราณที่นี่อุดมสมบูรณ์ เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการสื่อสารกับสวรรค์ เย่เช่นดุนเจ้าผู้เห็นแก่มนุษย์ธรรมดาที่ยังไม่กี่คนท้าทายวิธีสวรรค์ล่วงเกินเบื้องบนตอนนี้เจ้าเสียใจหรือไม่ ข้าต้องการลูกสาวของข้าวิธีฟื้นฟูโชคชะตา ในช่วง20 ปีนี้พลังของเจ้าเพิ่มขึ้นอย่างมากมากกว่าหลายเท่าตัวต้องการฟื้นฟูชะตาจะต้องมาถามข้าทำไม เจ้าทำให้ข้าเป็นอัมพาตมานาน20 ปี เจ้าจะไม่รู้ได้อย่างไร การที่ข้าจะฟื้นฟูพลังเวทต้องใช้เวลา ข้าจำเป็นต้องก่อนที่จะฟื้นฟูพลังเวทของข้าทำบางสิ่งให้ลูกสาวของข้า การย้อนชะตาโดยแน่แท้แล้วเป็นการละเมิดวิธีสวรรค์และตอนนี้เจ้ายังต้องการฟื้นฟูมันอีกแต่เจ้าจะต้องจ่ายราคา ตราบใดที่ข้าสามารถช่วยลูกสาวของข้าได้ราคาใดๆก็ตามข้าจะยอมรับมัน มาเลย บทลงโทษของวิธีสวรรค์เจ้าจะทนรับมันได้หรือไม่ทำไมเจ้าไม่ใช้พลังของเจ้าเพื่อต่อต้านเจ้าคือเจ้าสำนักของสำนักเซียนเจ้าไม่รู้หรือว่าการถูกเผาด้วยเพลิงแทนสมาธิสามวิญญาณจิตจะต้องเผชิญกับอันตรายจากการดับสลายของวิญญาณ หากข้าสามารถใช้การดับศูนย์ของข้าเป็นราคา เพื่อปกป้องลูกสาวของข้าให้มีความสงบสุขชั่วชีวิต เช่นนั้นข้าก็จะดับศูนย์ เจ้าเป็นคนที่รักบุตรสาวมากกว่าชีวิตตนเองเสียจริงเย่เช่นหยุนเจ้าเป็นคนที่ยังไม่ตัดขาดจากพันธธรรมโลกเสียจริงเจ้าสำนักแห่งสำนักเซียนเจ้าทำสิ่งนี้เพื่อบุตรสาวของเจ้าถึงขั้นดีแต่พวกนางกลับปฏิบัติต่อเจ้าด้วยการรังแกและดูหมิ่นมันคงค่าหรือไม่ เช่นนั้นก็เชิญรังแกข้าเถิด เช่นนั้นก็ปล่อยให้พวกเขาดูถูกข้าเถิด ข้าจะต้องยืนดูเฉยๆหรือ ลูกสาวของข้าตาย ป้องกันอันทุ่มเทของเจ้าที่มีต่อบุตรสาวสะเทนไฟดินเดี๋ยวได้เข้าตามสวรรค์ยอมช่วยเหลือเฉพาะผู้ที่ช่วยเหลือตนเองเท่านั้นชะตาจะฟื้นฟูได้หรือไม่ชีวิตจะได้รับการช่วยชีวิตหรือไม่กุญแจสำคัญยังคงขึ้นอยู่กับบุตรสาวของเจ้าเองว่าพวกนางต้องการมีชีวิตอยู่หรือไม่ตราบใดที่บุตรสาวทั้งสองของเจ้าของคำนับต่อทุกซุ้ม3 ดอกนี้และกราบ3 ครั้งชะตาก็สามารถฟื้นฟูได้จำไว้หากทุกซุ้มเหล่านี้ถูกทำลายมหันตภัยสวรรค์จะลงมาเร็วขึ้นโครกรรมจะสะท้อนกลับเป็นร้อยเท่านี่คือพลังปราณของเจ้าสำนัก เช่นนั้นเจ้าสำนักก็ยังไม่ตาย ข้าต้องรีบไปทันที เพื่อต้อนรับเจ้าสำนัก แม่ ลูกสาวของแม่ประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงแล้ว แม่มองเห็นไหม จากปรโลก ขอให้จากนี้ไป ฉันอี้หลวนเหยียน มีความสำเร็จในธุรกิจอย่างไม่มีขีดจำกัด หยุด คุณมาทำอะไรที่นี่ ชิงกูนี่คือพ่อผู้โชคร้ายของแกหรือดูรูปลักษณ์ที่น่าสังเวชนี่สิใครก็ตามที่ติดตามเขาชั่วชีวิตจะไม่มีวันได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขเลยใช่ไหม เขาไม่ได้เป็นอีกต่อไปแล้ว การประชุมเรื่องการดูถอนครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับพวกเราหากแกกล้าที่จะโก้ปัญหาฉันจะทำให้แกต้องจุดเทียนสะสม เจ้ากล้าดียังไงมาขวางข้าไม่ให้ช่วยลูกสาวของข้า ข้าจะฆ่าเจ้า พ่อจ๋า เกิดอะไรขึ้นกับฉัน หลังจากที่แกปักทูปนี้เสร็จแล้ว ก็ไปหาที่ และรออย่างเงียบต่อ อย่ามาสร้างปัญหาให้ฉัน หยานอูรีบทำ3 คำนับ 9 กราบ ต่อทูบ3 ดอกนี้ เร็วเข้า แกหมายความว่ายังไง แกตั้งใจที่จะทำให้ฉัน ดูแย่ใช่ไหม ไม่ใช่ เจ้ากับหลิงอู
ได้ทำลายโชคชะตาที่พ่อรักษาไว้ให้พวกเจ้า โดยใช้สายสัมพันธ์โลหิตของเรา โชคดีที่เจดีย์ปราบมารยังคงอยู่ ยังพอมีทางแก้ไข เร็วเข้า รีบทำ3 คำนับ9กราบเดี๋ยวนี้ มิฉะนั้นจะเกิดภัยพิบัติที่นองเลือด และพวกเจ้าจะไม่มีตัวตนอีกต่อไป แกคนเลวได้โปรดหยุดมาที่นี่ และทำร้ายพวกพี่น้องอย่างพวกเราได้ไหม แกรู้ไหมว่าการทำเช่นนี้ จะทำให้พวกเราเสียหน้าไปหมด การปล่อยให้เจ้าคนบ้าคนนี้ก่อปัญหาในตอนนี้เป็นเรื่องที่สมบูรณ์แบบมากที่จะลดบารมีของเยลูนเดียนทำให้ฉันง่ายขึ้นในภายหลังในการเตะเธอออกไปจากผู้บริหารระดับสูงของกลุ่มข่าวว่านะพี่ชายคนอยันทันจะนำพาโชคแบบไหนมาได้ทุกคนคงไม่เชื่อเรื่องนี้หรอกถ้าอย่างนั้นให้ฉันช่วยแทนพิสูจน์ดีไหมหากมันมีอยู่จริงสิ่งคำตามสนองก็ให้มันมาหาฉันนี่แหละ อีเซียนหยุน แกทำอะไรกับพ่อของฉัน ผลกรรมย้อนกลับได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว รีบคุกเข่าคำนับเร็วเข้า ใช่แล้วมันคือคำตามสนองไม่ใช่พร้อมแรงของฉันทำให้ฉันในล้าเลยเบียนหัวยินรีบทำพิธี3 คำนับ9ก้มกราบซะคือว่าเขาคำจะย้อนกลับและเจ้าจะไม่ตายอย่างนั้น พ่อ ลูกสาวคนนี้อกตัญญูที่ปล่อยให้ไอ้สารเลวนี่ทำร้ายพ่อ ไม่ต้องห่วง ตอนนี้ฉันจะไล่มันออกไป The film was translated and narrated by M Media. เงินจำนวนนี้ มีมูลค่าหลายล้าน มันพอที่จะทำให้แกรู้สึกว่า แกได้ก่อคามหาเศรษฐีแห่งเจียงเซิง มันพอไหมที่จะทำให้แกหยุดอยู่ที่นี่ สร้างปัญหาและไร้เหตุผล มันพอไหมที่จะทำให้แกคิดถึงลูกสาวแท้ๆของแก และหยุดทำให้ฉันเสียหน้าไปหมด พ่อไม่ต้องการสิ่งนี้ พ่อต้องการเพียงแค่ลูกสาวของพ่อ ให้สามารถมีชีวิตที่ดี วิธีแห่งสวรรค์ ผ่านไปอย่างรวดเร็วในพริบตา พวกเจ้าทุกคนไปคุกเข่าคำนับเดี๋ยวนี้ มิฉะนั้นพวกเจ้าทุกคนจะต้องตาย อีเซียนหยุน คนผู้นี้คงจะบ้าไปแล้วถ้าเขาเป็นบิดาผู้ให้กำเนิดของท่านประธานเป็นไปได้หรือไม่ว่าท่านประธานก็บ้าไปด้วย อีเซียนหยุน แกทิ้งภรรยาและลูกสาวให้กำเนิดแต่ไม่เลี้ยงดู ฉันก็ทนได้ แกเรียกร้องราคาที่สูงเกินไป เรียกร้องอย่างไม่สมเหตุสมผล ฉันก็ทนได้อีก แต่ตอนนี้แกทำไมแกถึงต้องการทำให้ฉันเสียหน้าไปหมดทำไม แกถึงอยากทำร้ายพ่อที่เลี้ยงดูฉันมาตั้งแต่ยังเด็ก พ่อทำเช่นนี้เพื่อประโยชน์ของพวกเจ้าเอง เพื่อผลประโยชน์ของฉันเอง โดยพื้นฐานแล้วแกไม่ใช่พ่อของฉัน แกมีสิทธิ์อะไรที่จะทำสิ่งต่างๆ เพื่อผลประโยชน์ของฉันเอง ตอนนี้เอาทุกบ้าๆของแก แล้วใส่หัวออกไปจากที่นี่ซะ เฉียนหยุน คุณสัญญากับผมแล้ว ว่าจะพาเด็กๆไป และใช้ชีวิตให้ดี ลูก ภรรยาจ๋า ภรรยา พ่อคุกเข่าต่อหน้าเจ้า พ่อขอร้องเจ้าเชื่อพ่อของเจ้าแค่ครั้งนี้ ตอนนี้ถูกดับแล้ว การตอบโต้ของโชคชะตาที่แกพูดถึงอยู่ไหน ความตายที่ผิดธรรมชาติที่แกพูดถึงอยู่ไหน ตอนนี้ ใส่หัวไปให้พ้นหน้าฉันเดี๋ยวนี้ ลวนเยียนเจ้าไม่เชื่อได้อย่างไรคำพูดของพ่อของเจ้าเองจะเป็นอย่างไรหากเขาคำย้อนแบบนี้มาจริง
พ่อไม่เคยคิดเลยว่า เมื่อ 20 ปีที่แล้ว พ่อได้ฝ่าฝืนเจตจำนงของสวรรค์ เมื่อ 20 ปีที่แล้ว พ่อต้องทนทุกข์ทรมานจากลูกธนูนับหมื่นที่แทงทะลุหัวใจ 20 ปีต่อมา ลากสังขารที่อ่อนแอลงนี้ อดทนต่อเพลิงแท้สมาธิ บัดนี้ พ่อต้องเผชิญกับผลกรรมเช่นนี้ ตอนนี้ไม่มีใครอยากได้ยินแกพูดแบบนี้ ลูกสาว เชื่อพ่อของเจ้าแค่ครั้งนี้ ได้ไหม เชื่อแกเหรอ เชื่ออะไรในตัวแก เชื่อคำโกหกที่ไม่มีมูลความจริงของแกเหรอ ว่าทักษะการแสดงของแกโยดเยี่ยมมากอย่างนั้นเหรอ ใครจะรู้ว่าแกไปสนุกอยู่ที่ไหน ตลอดช่วง 20 ปีที่ผ่านมานี้ ใครจะรู้ว่าอาการอัมพาตของแก ไม่ใช่แค่เพื่อ ให้พวกเราเห็นใจ และเจ้าก็แค่แซงทำที่นี่ แกไม่ยอมไปใช่ไหม ได้ ถ้าอย่างนั้นฉันจะทุบเจดีย์ปราบมารนี่ซะ มาดูกันว่าแกจะเอาอะไรมาแสดงละครต่อไป พี่ลอง ใบหน้าของท่าน หน้าฉันเป็นอะไรไป The film was translated and narrated by M Media. ชิงอู่ หน้าของแกก็ด้วย แกเป็นคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ใช่ไหม การแปลเปลี่ยนปราน3บริสุทธิ์สะกด พ่อใช้การแปลเปลี่ยนปราน3บริสุทธิ์เพื่อสะกดผลกรรมย้อนกลับ พวกเจ้าต้องรีบออกจากที่นี่ไป ยิ่งไปไกลเท่าไหร่ยิ่งดี ทำให้ฉันดูโง่ใช่ไหม แกมีความสุขมากเลยใช่ไหม ออกไป ถ้าแกไม่ออกไป ฉันจะให้คนโยนแกออกไป ออกไป พี่ลอง ใบหน้าของท่านดีขึ้นแล้ว ของข้าก็ดีขึ้นด้วย ทำไมกัน ทำไมเมื่อเขากระทำการเคลื่อนไหวแปลกๆเหล่านี้ สิ่งแปลกๆเหล่านี้ บนใบหน้าของพวกเราถึงได้หายไปเช่นกัน เป็นไปได้ไหมว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริง รีบไปเร็วเข้า พ่อจะสู้จนตัวตาย เพื่อให้แน่ใจในความปลอดภัยของพวกเจ้า นั่นทิดแล้ว เจ้าจะต้องไหม ทุกเขาหลอกลวงเป็นอันถาด ข้าถูกเขาหลอกลวง เช่นนั้นแล้วทำไม เขาบอกว่ามันจะจางหายไปและมันก็จางหายไปจริง ฉันเพิ่งพูดไป มันเป็นแค่กลอุบายเท่านั้น ใครๆก็ทำได้ หากมันเป็นภัยพิบัติจากสวรรค์จริงๆเช่นนั้น มันจะต้องมาอย่างรุนแรงแน่นอน เมื่อครู่นี้ที่ปกป้องร่างกายของเจ้าทั้งหมด สิ่งที่ดูแปลกประหลาดเหล่านั้น เจ้า รู้สึกเจ็บปวดแม้แต่น้อยหรือไม่ ๆ ไม่ ถ้าอย่างนั้นก็ใช่แล้วไม่ใช่หรือ มันเป็นเพียงแค่ว่าเมื่อคู่เจ้ากับเขาได้ตัดขาดความสัมพันธ์พ่อลูกเขาจึงเก็บความแค้นและใช้กลอุบายนี้ เพื่อทำให้เจ้าต่อหน้าทุกคนต้องเสียหน้าที่สำคัญกว่านั้น เพื่อทำลายการประชุมหรือทอนที่สำคัญของเจ้า หากเป็นทีมภัยพิบัติจากสวรรค์หรือผลคำตามสนอง หากมันแน่ได้เช่นนี้เช่นนั้นข้าก็หวังจริงๆว่ามันจะเกิดขึ้นอีกสัก2-3 ครั้งเจ้าในฐานะ CEO หญิงอันดับหนึ่งที่น่านับถือของชิงเฉินเจ้าไหมมีสติปัญญาพอที่จะมองทะลุกลเม็ดเล็กๆน้อยๆนี้เลยหรือท้ายที่สุดแล้วฉันก็มีประสบการณ์และรอบคอบเป็นเรื่องของคำพูดเทียนไม่กี่คำซึ่งสามารถรักษาการประชุมเรื่องการรื้อถอนไว้ได้ไม่ให้ถูกก่อวินาศกรรมและทำลายชื่อเสียงของอิโลเยียนภายในกลุ่มการไล่เธอออกไปก็คงจะอยู่แค่เพื่อไม่ใช่หรือ ฉันขอโทษ เมื่อกี้ฉันโกรธมากจนสับสนไปชั่วขณะ ฉันทำตัวหน้าอายต่อหน้าทุกคน ในเมื่อกลโกงของแกถูกเปิดโปงแล้ว ทำไมแกยังยืนอึ้งอยู่ตรงนั้น รีบใส่หัวไปซะ เจ้าไม่เชื่อพ่อหรือ ลู่หยินบอกคุณแล้วให้รีบใส่หัวไปซะคุณยังไม่ไปอีกหรือ พ่อ อีเซียนหยุน แกทิ้งฉันไปตั้งแต่ฉันยังเด็ก ตอนนี้แกยังทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่าพ่อที่เลี้ยงดูฉันมาตั้งแต่เด็ก แกยังเหลือมโนธรรมอยู่บ้างไหม ความเข้าใจผิดของเจ้าที่มีต่อพ่อ พ่อจะอธิบายให้เจ้าฟังอย่างช้าๆ ตอนนี้อยากขัดจังหวะพ่อ ในขณะที่พ่อกำลังต้านทานมหันตภัยสวรรค์ให้พวกเจ้า และช่วยชีวิตพวกเจ้า พลังชีพแบ่ง3บริสุทธิ์ภัยสวรรค์อะไรกันคุณมียะโตต้านภัยสวรรค์หรือไงในเมื่อคุณถูกโค่นลงแล้วฉันก็ยังสบายดีไม่ใช่หรือราคาหุ้นของบริษัทใหญ่ของกลุ่มเซนซูยังคงดีอยู่ไม่ใช่หรือ
โบเยียนทำได้หอกควายที่พังทลายเหล่านี้ซะตอนนี้เลยและทุบหน้าเขาให้แหละ ไม่ไม่นะ The film was translated and narrated by M. ข้าจะเข้าร่วมด้วย มาดูกันว่าคนผู้นี้จะแซงทำต่อไปได้อย่างไร หยุดหยุด ดีในที่สุดก็โจมตีใบหน้าของคนผู้นี้ไพ่สวรรค์อะไรกันคำถามเสนออะไรกันให้มันเข้ามาหาฉันทั้งหมดเลยให้พวกเราทุกคนได้เป็นพยาน พ่อจ๋าพ่อ ฉันทำดีและมีคุณธรรมต่อแกอย่างที่สุดแล้ว ทำไมแกยังทำให้ พ่อของฉันต้องตาย แกไม่สามารถทนเห็นฉันประสบความสำเร็จได้ใช่ไหม อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับฉัน แกต้องทำลายมัน ผลกรรมย้อนกลับ ร่างกายถูกทำลายชีวิตดับศูนย์มหันตภัยสวรรค์โจมตีฉากทั้งหมดเหล่านี้เกิดขึ้นตรงหน้าพวกเจ้า เหตุใดพวกเจ้ายังคงพูดว่าพ่อทำร้ายพวกเจ้า ถ้าอย่างนั้นแกกำลังบอกว่า ฉันเป็นคนทำให้พ่อของฉันตายเองอย่างนั้นเหรอ ถ้าเจ้าไม่ไป เจ้าก็จะตายด้วย ฉันช่างโม่เขลาจริงๆ ฉันจะหาเหตุผลกับ คนอย่างแกได้อย่างไร ย่าม เจ้ากำลังจะทำอะไร เป็นธรรมดาที่ต้องแก้แค้น พ่อรู้ว่าระหว่างเรามีความเข้าใจผิดอย่างลึกซึ้งและไม่มีทางที่จะสื่อสารกันได้อย่างเหมาะสม แต่หยุดทำบุ่มบามถ้าเจ้ายังคงทำบุ่มบามจะไม่มีใครสามารถช่วยเจ้าได้ต้านทานมหันตภัยสวรรค์ ไร้สาระตราบใดที่กลุ่มเซื่อของฉันยังไม่ล่มสลาย ฉันจะไม่เชื่อเรื่องกรรมตามสนอง หรือภัยพิบัติจากสวรรค์ของพวกคุณ เอาดาบมา เจ้ากำลังจะทำอะไร ให้กำเนิดแต่ไม่เลี้ยงดู นิ้วที่ถูกตัดสามารถชดใช้ได้ วันนี้ฉันจะตัดนิ้วตัวเอง2 นิ้ว เพื่อตอบแทนบุญคุณที่ให้กำเนิดฉัน นับจากนี้ไปความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับฉันเป็นอันขาดสะบั้น ท่านประธานอีโคดังไฟไม่แล้วโครงการพัฒนาสัมภาระมาซับล้มเหลวฝุ่นตกทิ้งขีดจำกัดล้านกลุ่มบริษัทเซ็นซื้อจบสิ้นแล้ว อะไรนะ กลุ่มเซื่อของฉัน มีระดับความปลอดภัยสูงสุดในทั้งเมือง และการคำนวณหุ้นก็ไร้ทิฏฐิลูกน้องจัดการเรื่องนี้อย่างไร มันเกิดขึ้นอย่างกระทันหันเช่นนี้ด้วยพวกเราไม่มีใครคาดคิดเลยทุกคนดูเร็วเข้าอิชิงอุราชินีแห่งชาติทุกเปิดโปงว่าใจพ่อบุญธรรมเพื่อไต่เต้าขึ้นสู่จุดสูงสุดแฟนๆเลิกติดตามและหันมาโทษตันเธอจำนวนผู้ติดตามเบียร์ปากของเธอทุกแรงเฉลี่ยส่วน เจ้ากำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไร เจ้าว่าอะไรนะชิงกูนักลงทุนเหล่านี้ในโชว์พริบตาเดียวก็ถอนทุนออกไปทั้งหมดพวกเราจบสิ้นแล้ว มหันตภัยสวรรค์มหันตภัยสวรรค์ครั้งแรกมาถึงส่งผลให้เกิดความพินาศและความอับอายมหันตภัยสวรรค์ครั้งที่2มาถึงส่งผลให้เกิดความตายอย่างรุนแรงเหลือเวลาอีก5 นาทีจนกว่ามหันตภัยสวรรค์ครั้งที่2จะมาถึงพวกเจ้าต้องรีบไปโดยเร็วพ่อจะขวางมหันตภัยสวรรค์นี้ไว้ให้พวกเจ้า มันมาถึงจุดนี้แล้ว ทำไมพวกคุณยังอยู่ที่นี่อีก ไร้สาระ พี่ลอง ข้าคิดว่าสิ่งที่เขาอาจจะพูด มีเหตุผลอยู่บ้าง ท้ายที่สุดแล้วทุกสิ่งที่เขาเพิ่งพูดไป ก็ได้กลายเป็นความจริง แต่ตอนนี้การประชุมเรื่องการรื้อถอนถูกผลักดันไปสู่จุดที่ได้รับความสนใจสูงสุดแล้ว ถ้าเราจากไปตอนนี้ เราจะตั้งหลักในเจียงเสิงได้อย่างไร รักษาชีวิตเจ้าไว้ ทุกสิ่งสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ อย่าปล่อยให้เขาหลอกลวงพวกเจ้าได้นี่คือเจ้าสำนักที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของสำนักมูหลงชิงจูการนำดงยูราวกับเทพเซียนวันนี้ข้าสามารถได้เห็นธงท่าที่เหนือโลกของเขา สำนักเซียนไทชิงกำลังจัดการเรื่องนี้อยู่ ผู้ที่ไม่ได้รับอนุญาตจงถอยไป คารวะคำนับเจ้าสำนักมูหลง เจ้าสำนักมูหลง ในเมื่อพวกเจ้าเป็นพี่น้องของลิงซีก็ไม่จำเป็นต้องมีพิธีรีตองมากเกินไป เจ้าสำนักท่านเพิ่งกล่าวว่า เขาหลอกลวงพวกเรา ท่านหมายความว่าอย่างไร ชะตากรรมไพสวรรค์ มันเป็นเรื่องหลอกลวงทั้งหมด ไม่เขาพูดถูกเขาเป็นผู้บำเพ็ญเทียนแห่งสำนักเซียนเทชิงของเรา อะไรนะ แต่เขาเป็นคนสาวเลวอย่างแท้จริงเขาไม่สนใจคำสอนและแอบฝึกฝนวิชามันที่สามารถดูศาสตร์ชะตาของผู้อื่นย้อนกลับไปตอนนั้นมารดาของพวกเจ้าทุกเขาดูเพลินโชคลาภและชะตาไปจนหมดสิ้น
ส่งผลให้เธอเสียชีวิตระหว่างพรากบุตร The film was เป็นเช่นนี้นี่เอง translated and การที่พวกเราพี่น้องต้องทน narrated ทุกข์กับ by ภัยพิบัตินี้ เป็นเพราะการแก้แค้นที่มุ่งร้ายของเขา เขาฝึกฝนวิชามันจนท่าไฟเข้าแทรกกลายเป็นอัมพาตไป20 ปี ตอนนี้มาเห็นพวกเจ้าทั้งหมดเติบโตได้ดีเช่นนี้แต่กลับปฏิเสธที่จะยอมรับเขา เขาก็ตั้งใจที่จะก่อวินาศกรรมโดยเจตนา และทำให้พวกเจ้าเสื่อมเสียชื่อเสียงไปชั่วกันเปล่าซานตราบใดที่ข้าสามารถยุยงเจ้าโมสังคนนี้ให้ไม่เชื่ออีเฉียนเอาวิญญาณเด็ดขาดแล้วท้ายภัยพิบัติจากสวรรค์ข้าก็จะสามารถดูดซับพลังพรานซานชิงทั้งสามนี้มาเป็นของข้าได้ทั้งหมดแม้อนาคตข้าจะก้าวข้ามการดำรงอยู่ของปรมาจารย์บรรพบุรุษของสำนัก ในเมื่อเจ้าสำนักมู่หลงกล่าวเช่นนั้น มันก็ต้องเป็นความจริง ฉันไม่คิดว่าเขาจะโหดเหี้ยมขนาดนี้ มู่หลงชิงชิววิชาเวทมนต์ทั้งหมดของเจ้าพ่อเป็นคนสอนเจ้าสิ่งที่เจ้าพูดเมื่อครู่เป็นการใส่ร้ายเจ้าตระหนักหรือไม่ว่านั่นคือการไถ่รถต่ออาจารย์และบรรพบุรุษของเจ้า เจ้ายังคงพูดจาไร้สาระอยู่ที่นี่อีก ข้าจะทำให้คนชั่ว เช่นเจ้า ได้ร่วมหลุมศพกับแม่ของข้า หยุด พี่ใหญ่ท่านหมายความว่าอย่างไร ท่านกำลังปกป้องเขาอยู่หรือบาปของเขานั้นลึกซึ้งนัก ความตายยังถือว่าปราณีเกินไปสำหรับเขา อย่างไรก็ตาม ในเมื่อเขาเป็นผู้บำเพ็ญเพียรอาวุธธรรมดา ย่อมไม่สามารถทำร้ายเขาได้แน่นอน เพื่อให้เขาชดใช้ความตายของท่านแม่ ข้าต้องลงมือด้วยตนเอง หลิงและอูไม่เชื่อพ่อ เจ้าเป็นผู้บำเพ็ญเพียรเจ้าก็ไม่เชื่อพ่อด้วยหรือ เป็นเพราะข้าเป็นผู้บำเพ็ญเพียรนี่แหละ ข้ารู้ดีว่าแม้แต่บรรพบุรุษเก่าแก่ของสำนักก็ไม่สามารถท้าทายสวรรค์และเปลี่ยนแปลงชะตากรรมได้ เจ้าคิดว่าเจ้าจะทำสำเร็จได้อย่างไร ตอนนี้เจ้าควรพิจารณาอย่างจริงจังว่า เจ้าจะลงไป ขอโทษท่านแม่อย่างไร วิชาควบคุมกระบี่สมกับเป็นพี่ใหญ่นางคือ อัจฉริยะที่สำนักโปรดปราน เป็นไปได้อย่างไร นี่คือ1 ใน 3กะบีศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ของสำนักกระบี่ซิวเซียว แม้ว่าข้าจะใช้พลังบำเพ็ญเพียรทั้งหมด ข้าก็ยังไม่สามารถเอาชนะนางได้ ดูเหมือนว่าพลังปราณของพ่อจะฟื้นตัวแล้วหลิงอูในเมื่อพวกเจ้าไม่เชื่อพ่อ พ่อจะใช้พลังของพ่อ เพื่อพิสูจน์ให้พวกเจ้าเห็นกระบี่ที่พ่อตีขึ้น มันจะทำร้ายพ่อได้อย่างไร เจ้าพูดว่าอะไรนะ กระบี่เล่มนี้ถูกตีขึ้นด้วยมือของพ่อเอง ในระหว่างการชุมนุมตีศาสตราเมื่อพ่อลงสมัครตำแหน่งเจ้าสำนักคนก่อน เรื่องนี้ เจ้าสำนักมู่หลงน่าจะรู้ดีที่สุด ท่านอ้างว่าเป็นเจ้าสำนัก ในเมื่อเขาเป็นเจ้าสำนัก เช่นนั้นสิ่งที่เขาพูดอาจเป็นความจริงได้หรือไม่ คำพูดสามารถหลอกลวงได้ แต่การกระทำไม่ ตอนนี้เจ้าเชื่อพ่อได้แล้วใช่ไหม ออกไปจากที่นี่ซะเพื่อหลีกเลี่ยงมารตภัยสวรรค์ครั้งที่ 2 วันนี้ธาตุจันทร์5เป็นธาตุไฟ ไฟพิชิตโลหะ และกระบี่ชูเซียวซึ่งเป็นธาตุโลหะ เจ้าที่ไม่สามารถปลดปล่อยพลังทั้งหมดของมันได้ และเจ้ายังกล้าอ้างว่า เจ้าคือเจ้าสำนักคนก่อน ข้าคิดว่าเจ้าต่างหากที่ทรยศอาจารย์และบรรพบุรุษ เป็นเช่นนี้นี่เอง อีเซียนหยุน เจ้าจะแซงทำต่อไปอีกนานแค่ไหน มู่หลงชิงชิว เจ้าบิดเบือนความจริงและใส่ร้ายข้า นั่นก็เรื่องหนึ่ง แต่เจ้ายังกล้าที่จะยุยงให้แตกแยก และขัดขวางไม่ให้ข้าช่วยลูกสาวของข้า ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปอย่างแน่นอน ยังจะพูดถึงภัยพิบัติจากสวัสดิหรือวันนี้ข้าจะกระทำการในนามของสำนักเซียนเทชิงเพื่อกำจัดความทรยศออกจากสำนัก นั่นคือวิชาปรากฏการณ์ฟ้าดิน พลังบำเพ็ญของเจ้าสำนัก ได้บรรลุถึงระดับนี้แล้วจริงๆ เจ้าสำนักมู่หลง โปรดไว้ชีวิตเขาไว้สักหน่อย ฉันต้องการฆ่าเขาด้วยมือของฉันเอง เพื่อแก้แค้นให้แม่ของฉัน มังกรคำปรับมาร รีบหลีกทางไปซะ อย่าบุ่มบาม เจ้าสำนัก เป็นไปไม่ได้ ข้าไม่คาดคิดเลยว่าเจ้าหลังจากเป็นอัมพาตมาหลายปียังคงมีพลังแปรมเช่นนี้อยู่ สิ่งที่อยู่ข้างล่างนี้ เจ้าไม่สามารถต้านทานได้อย่างแน่นอนน้ำมันขึ้นมา ศิลาพันธนาการมังกร เจ้าเอาวัตถุต้องห้ามชั่วนิรันดร์มาที่นี่ เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ แน่นอนเพื่อส่งเจ้าลงนรก ภายในศิลาพันธนาการมังกร คือมังกรเทียนที่ถูกผนึกไว้ ซึ่งเป็นของตาเซีย วัตถุแห่งหายนะที่สำคัญที่สุดตลอดประวัติศาสตร์ เจ้ารู้ถึงผลที่ตามมาหรือไม่ หากเปิดมันออก ผลลัพธ์เดียวก็คือ เจ้าจะต้องตาย นี่คือวัตถุต้องห้ามเพียงชิ้นเดียวของตาเซีย
เจ้าจะต้านทานมันได้หรือไม่ด้วยพลังสูงสุดของข้าผู้เป็นเจ้าสำนักและความช่วยเหลือจากวัตถุต้องห้ามของตาเสียนี้ข้าจะสามารถได้อย่างไร ทรยศต่ออาจารย์และบรรพบุรุษใช้สิ่งประดิษฐ์ต้องห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาตวันนี้ข้าต้องไม่ปล่อยเจ้าไปแย่แล้วคลื่นลูกที่สองได้มาถึงก่อนกำหนดเสียแล้วแย่แล้ว แม้ว่าเจ้าสำนักจะได้รับอิสรภาพแล้ว แต่พลังของท่านยังฟื้นฟูไม่เต็มที่ข้าต้องรีบไปที่นั่นเพื่อปกป้อง The เจ้า film สำนัก was translated and narrated by M. ดูเหมือนว่าพลัง Media. ของข้ายังไม่ฟื้นตัวเต็มที่เหยียนอูมหันตภัยสวรรค์คลื่นลูกที่สามนี้กำลังจะมาถึงแล้วพวกเจ้าสองคนรีบไปซะ หากเจ้าสำนักมูหลงไม่ได้ มาในวันนี้ พวกเราอาจถูกเจ้าหลอกลวงไปแล้วจริงๆ ก่อนที่เจ้าจะตายข้าจะให้พี่ใหญ่ทำลายเจดีย์ปราบมาลองสุดท้าย และตบหน้าเจ้า เหยียนอูรีบไปซะ หากโชคลาภนี้ถูกมอบให้ฉันโดยคุณ ฉันก็ไม่ต้องการมัน เจ้าไม่ได้บอกว่าอัศนีสวรรค์กำลังจะฟาดใส่พวกเราหรอกหรือ ให้มันฟาดลงมาเลย เข้ามาเลย เหยียนอูเจ้ารู้หรือไม่ว่าเขาคือใคร ไอ้ขยะนี่มาจากไหน กล้าดียังไงถึงมาสร้างปัญหาที่นี่ ชิงอูหยาหยาบคาย อี้หลิงซี่นักบุญหญิงแห่งสำนัก ขอคารวะท่านเทพธิดาจือสวี นี่คือผู้ที่อยู่ในสำนัก มาเป็นเวลา 1,000 ปีเสียงที่มีชีวิต พลังอำนาจเหนือกว่าเจ้าสำนักมากนางมาที่นี่ได้อย่างไร ข้าเข้าใจแล้ว เป็นเพราะเห็นแก่ พี่ใหญ่กำมัง ถึงได้มาที่นี่เพื่อมอบพรให้พวกเรา ศิลาพันธนาการมังกรนี้ใครเป็นคนเปิดมัน ปรมาจารย์สำนักไม่รู้หรืออย่างไร เคยสาบานไว้แล้วว่า ผู้ใดกล้าเปิดมันผู้นั้นต้องตาย ท่านเทพธิดาโปรดให้ข้าได้อธิบาย บิดาผู้ให้กำเนิดของข้าอี้เซียนหยุน ได้ก่อบาปมหันต์บำเพ็ญวิชาชั่วร้าย ขโมยชะตากรรมของท่านแม่ไป บัดนี้เมื่อเห็นว่าพวกเราพี่น้อง ไม่เต็มใจที่จะยอมรับเขา เขาก็เก็บความแค้นไว้ เขาต้องการทำลายพวกเราทำลายชื่อเสียงของพวกเรา และถึงกับฆ่าพวกเราอย่างน่าอนาถเป็นเพราะเจ้าสำนักทนไม่ไหวจริงๆ ท่านจึงปล่อยมังกรเทียนออกมา เพื่อปราบปรามเขา การกระทำของเจ้าสำนักเป็นการลงโทษคนชั่วและกำจัดมารอย่างแท้จริง และพดุงความยุติธรรม ไม่ได้เป็นการละเมิดคำสาบานของบรรพบุรุษเลย เทพธิดาจือสวี สมควรแล้วที่ถูกเรียกว่าเซียนที่มีชีวิต ระดับพลังช่างแตกต่างกันอย่างแท้จริง เตรียมรอความตายได้เลย การตบนี้สำหรับความอกตัญญูของพวกเจ้า การตบนี้สำหรับความไม่รู้คุณของพวกเจ้า การตบนี้สำหรับการที่พวกเจ้าเลวร้ายยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน ข้าน้อยไม่เห็นด้วย ข้าทำไปเพียงเพื่อแก้แค้น การตายอันน่าเศร้าของมารดาข้า มันผิดตรงไหน พวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าพ่อของพวกเจ้า แท้จริงแล้วคือ เจ้าสำนักที่แท้จริงของสำนักเซียนที่ชิง เขาคือเจ้าสำนักของสำนักเซียนไทชิง แล้วทำไมเขาถึงบำเพ็ญวิชาชั่วร้าย และฆ่าแม่ของฉัน เขายังต้องการตามหาพวกเราพี่น้อง และแก้แค้น โชคชะตาของพวกเจ้าพี่น้อง เดิมทีคือต้องตายตั้งแต่เกิด เป็นพ่อของพวกเจ้า ที่เพื่อพวกเจ้า ฝ่าฝืนเทียนเต้า ฝืนลิขิตสวรรค์ และพลิกผันโชคชะตาของพวกเจ้า เพื่อแลกกับการที่พวกเจ้าเติบโตอย่างแข็งแรง พวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าตลอดระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมานี้ เขาต้องทนรับอะไรบ้าง โทษทันของเทียนเต้า เขาต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานแบบไหน ฉันไม่เชื่อ ตลอดช่วง 20 ปีที่ผ่านมานี้ สิ่งที่ฉันรู้สึกอย่างแท้จริงคือ การดูแลเอาใจใส่ของพ่อบุญธรรมของฉัน และความพยายามของฉันเอง ในการดำเนินธุรกิจ ตอนนี้คุณกำลังบอกฉันว่า โชคชะตาที่คลุมเครือและเลื่อนลอย สามารถลบล้างทุกสิ่งที่ฉันทำสำเร็จได้หรือ เหยียนพูดไปก็ไร้ประโยชน์รีบไปซะ ยังไม่ไปอีก ต้องตายที่นี่ ถึงจะพอใจหรือ อีเชียนหยุน
เพื่อที่จะหลอกลวงบุตรสาวทั้งสองของเจ้ากล้าได้ยังไงถึงไปหาคนมาแอบอ้างเป็นเทพธิดาชิสวีเจ้ากำลังบอกว่าชีวิตของเจ้ามันยิ่งยาวเกินไปแล้วใช่ไหม เจ้าสำนัก ท่านหมายความว่าอย่างไร นางเป็นของปลอม เป็นไปได้อย่างไรกัน10 ปีก่อนตอนที่ข้าบำเพ็ญเพียรอยู่ที่เขานานข้าเห็นเทพธิดาจือสวีด้วยตาตัวเอง มันจะเป็นของปลอมไปได้อย่างไร เป็นแค่จุดนอกเท่านั้นนั้นจะพิสูจน์อะไรได้ลินซี่เจ้าผู้เป็นเซนีผู้ทรงเกียรติแห่งสำนักย่อมไม่ถูกหลอกด้วยรูปลักษณ์ภายนอกเพียงเท่านั้นเจ้ารู้หรือไม่ว่าการล่วงละเมิดแบบใดคือการแอบอ้างเป็นเทพธิดาถ้าอย่างนั้นเจ้าจงลงมือในตอนนี้สังหารนี้เชียนหยุนไอคนชั่วผู้นี้แล้วคงกราบเขาเข้ามาข้าอาจจะไว้ชีวิตเจ้า เจ้าหาที่ตาย เป็นไปได้อย่างไร เจ้าได้แต่ต้องโชคชะตาของบุตรสาวอีเชียนหยุนแต่ระดับการบ่มเพาะของเจ้ากับทุกทายลงมาถึงที่นี้จนไม่สามารถเอาชนะข้าได้เลยหรือพวกเจ้าทุกคนเห็นแล้วใช่หรือไม่เทพธิดาผู้ทรงเกียรติมีการบ่มเพาะมานับพันปีเหตุได้พลังของนางถึงยังได้กว่าข้ามูรม The ชินชิว film was translated Nam and Tao Pin Kong Plom Nè. narrated by M Media. อีเชียนหยุนเจ้าลงทุนลงแรงมากมายเพียงเพื่อหลอกบุตรสาวทั้งสองของเจ้าช่างไม่ละความพยายามเลยจริง เป็นเช่นนี้นี่เอง คุณคิดว่าการทำเช่นนี้จะทำให้พวกเราเห็นใจคุณหรือ นี่มีแต่จะทำให้คุณน่ารังเกียจยิ่งขึ้น มู่หลงชิงชิว เจ้ากล้าดียังไงถึงทำร้ายเทพธิดาด้วยความโหดร้ายเช่นนี้ เจ้าสมควรตาย หยุดเสแสร้งที่นี่ได้แล้ว ข้าจะทำลาย เจดีย์ปราบมารอหลังสุดท้ายนี้ และกระชากหน้ากากความเสแสร้งของเจ้าออก ลิงอย่าทุบมัน ถ้าเจ้าทุบมัน เจ้าและน้องสาวของเจ้าจะต้องตายทั้งหมด ถอยไป ทั้งโมรีบหลีกทางไปเร็ว ข้าบอกแล้ว ว่าถ้าเจ้าต้องการทุบเจดีย์ปราบมารเจ้าจะต้องก้าวข้ามศพของข้าไป ถ้าเจ้าไม่คิดเพื่อตัวเอง ก็จงคิดถึงน้องสาวทั้งสองของเจ้า และคิดถึงแม่ของเจ้า ๆหยุดท่ามตายซะ มาดูกันว่าเจ้าจะต้านทาน การโจมตีร่วมกันของเจ้าสำนักและข้าได้อย่างไร แต่พวกเรากลับทำร้ายเจ้าไม่ได้แม้แต่น้อยเลยหรือ เป็นไปได้อย่างไรกัน พลังของเจ้าสำนัก ฟื้นฟูเต็มที่แล้ว ไม่แปลกใจเลยที่เป็นท่าน ผู้เดียวที่ทำให้ข้ายอมสยบด้วยใจมาตลอดพันปี นี่เป็นเรื่องยุ่งยาก ลิงรีบพาเหยินและอู่ออกไปซะ ไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ จะไปทำไม ในเมื่อเจดีย์ปราบมารแห่งที่ 3 ก็ถูกทำลายลงแล้ว คำโกหกทั้งหมดของเจ้าเกี่ยวกับภัยสวรรค์และชะตากรรม ก็พังทลายลงโดยไม่ต้องต่อสู้ มาดูกันว่ายังมีอะไรอีก ที่เจ้าจะใช้หลอกลวงพวกเราได้ ในเมื่อเจดีย์ปราบมารทั้ง 3 องค์ถูกทำลายลงอย่างสมบูรณ์แล้วกรรมตามสนองอยู่ที่ไหน ที่คุณพูดถึง แล้วภัยพิบัติจากสวรรค์อยู่ที่ไหน วิธีที่คุณหลอกลวงพวกเราพี่น้อง คำโกหกของคุณถูกเปิดโปงแล้ว คุณยังมีอะไรจะพูดอีกไหม มู่หลงชิงชิว ข้าต้องการให้เจ้าตาย พอได้แล้ว เจ้าสำนักมู่หลง ท่านมีความเมตตา และอ่อนโยน เจ้าคิดว่าเจ้ามีพลังอะไร ถึงกล้าโจมตีเจ้าสำนักมู่หลง อีเชียนหยุนอาชญากรรมของเจ้าช่างมากมายจนนับไม่ถ้วนถ้าอย่างนั้นเจ้าจงคุกเข่าลงและคงกราบขอขมาข้าด้วย2 คำนับเท่ากราบข้าผู้เป็นเจ้าสำนักอาจจะเมตตาให้เจ้าตายอย่างรวดเร็วมิฉะนั้นข้าจะพาเจ้ากลับไปยังนรกภูมิของสำนักที่ซึ่งเจ้าจะต้องทนทุกข์ทรมานทุกวันด้วยความเจ็บปวดจากการถูกกรีดพันแผล แม่ วิญญาณของท่านบนสวรรค์ได้เห็นสิ่งนี้หรือไม่ ไอสารเลวนี้ถูกประหารแล้ว ตอนนี้คำโกหกของคุณถูกเปิดโปงแล้ว ทำไมคุณไม่สารภาพโดยเร็ว ดูนั่นสิทุกคน ศิลาพันธนาการมังกรนั้น มันกำลังเคลื่อนไหวหรือเปล่า
ช่างเป็นข้อคำที่ทรงพลังอะไรเช่นนี้ มังกรเทียน มันทำให้ข้าสามารถแต่งร่างได้สำเร็จจริง พี่ใหญ่ นี่มันสัตว์ประหลาดชนิดไหนกัน ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน เป็นมังกรเทียนที่แปลงกายสำเร็จ สัตว์ร้ายตัวนี้ที่สังหารผู้คนนับไม่ถ้วน ภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่สุดในโลก กลับใช้ภัยพิบัติที่ถูกปล่อยออกมาเมื่อใจดีปราบมารแตกสลาย เพื่อแปลงกายสำเร็จ พลังของมัน น่าจะยิ่งใหญ่กว่าก่อนการแปลงกายมากนัก ดูสิ่งที่พวกเจ้าทำลงไปสิ ๆ เป็นเรื่องปกติอย่างยิ่งที่สัตว์อสูรจะแปลงร่างเจ้าคุณแอบอ่านหยุดพยายามปกปิดคำโกหกของไอ้คนชั่วผู้นี้ข้าจะปราบปีศาจตัวนี้เดี๋ยวนี้ มาดูกันว่าเจ้าจะยังสามารถปล่อยข่าวลือที่น่าตกใจได้อย่างไรเจ้าเป็นคนปล่อยข้าออกมาเอง แล้วอย่างไรเล่าในเมื่อข้าสามารถปล่อยเจ้าออกมาได้ข้าก็ย่อมสามารถพาเจ้ากลับไปได้ นี่ เป็นแบบนี้ไปได้อย่างไร ด้วยพลังของเจ้าสำนัก ยังทำร้ายเขาไม่ได้เลย การบ่มเพาะไม่เลวเลยนี่ข้าต้องการ เจ้าสำนัก The สัตว์ film ประหลาด was ที่เพิ่งจะ translated and ถูกเจ้าสำนัก narrated มูหลง by ควบคุมได้อย่างง่ายดายกลับฆ่าเขา ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว พลังปราณที่น่าตื่นเต้นอะไรเช่นดีตอนนี้ก็ถึงคิวพวกเจ้าทั้งสาม คุณจะทำอะไร แน่นอนว่าข้าจะต้องรูปพลังพวกเจ้าให้เกิดแห้งและยึดเอาพลังปราณจากร่างของพวกเจ้า พวกเราไม่ใช่ผู้บำเพ็ญเพียร พวกเราไม่มีพลังปราณในร่างกาย ท่านปล่อยพวกเราไปได้ไหม ปล่อยพวกเจ้าไปงั้นหรือปราณสามบริสุทธิ์อันอุดมสมบูรณ์ในร่างของพวกเจ้าทั้งสามเป็นของหายากและมีค่าสำหรับการเพิ่มระดับการบ่มเพาะข้าจะปล่อยให้พวกเจ้าจับไปได้อย่างไร ใครให้ความกล้าเจ้า ถึงกล้าทำร้ายลูกสาวของข้า ต่อหน้าข้าเช่นนี้ เจ้าคือข้าจำได้แล้ว เจ้าคืออดีตเจ้าสำนักเซียนเทชิงอีเชนยุนใช่หรือไม่ เขาเป็น เจ้าสำนักจริง ถูกต้องแล้วข้าควรจะขอบคุณเขาอย่างเหมาะสมหากไม่ใช่เพราะเขาที่สร้างเจดีย์ปราบมารทั้งสามนี้เพื่อปราบปรามเคราะห์กรรมตลอดชีวิตของพวกเจ้า มันคงเป็นไปไม่ได้เลยที่ข้าจะสามารถในเวลานี้ ดูซับเคราะห์กรรมอันทรงพลังเช่นนี้และช่วยให้ข้าบรรลุการแต่งร่างได้ ๆข้อร้ายหรือ ทุกสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริงได้หรือ แน่นอน หากไม่ใช่เพราะการปราบปรามที่ท้าทายโชคชะตาและเปลี่ยนแปลงวิจิตรพวกเจ้าจะอยู่รอดมาจนถึงตอนนี้ได้อย่างไรเพราะมันแดงของเคราะห์กรรมที่พวกเจ้าประสบไม่เคยมีมาก่อนตลอดประวัติศาสตร์หากไม่ใช่เพราะเจ้าทำลายเจดีย์ปราบมารข้าคงไม่ได้รับเคราะห์กรรมอันทรงพลังเช่นนี้และบรรลุการแต่งร่างได้สำเร็จด้วยมัน ถ้าอย่างนั้นเหตุผลที่เรายังมีชีวิตอยู่จนถึงวันนี้ และประสบความสำเร็จมากมาย เป็นเพราะเขาอย่างนั้นหรือ ถ้าอย่างนั้นคุณเป็นอัมพาตมาตลอด 20 ปี ก็เพื่อพวกเราอย่างนั้นหรือท้าทายโชคชะตาและเปลี่ยนแปลงลิขิตสวรรค์มันคือเคล็ดวิชาลับของสำนักเรา จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครฝึกฝนสำเร็จเลย พวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าพ่อของพวกเจ้า เป็นคนเดียวในรอบพันปีที่ครอบครองวิชาฟื้นสวรรค์เปลี่ยนลิขิต น่าเสียดายยิ่งนัก คนที่ยอมเป็นอัมพาต 20 ปีเพื่อพวกเจ้าทนทุกข์ทรมานจากความเจ็บปวดราวกับถูกธนูนับหมื่นดอกแทงทะลุหัวใจ พวกเจ้ากลับไม่ยอมเชื่ออย่างเด็ดขาด แต่กลับมอบความเชื่อใจอย่างที่สุดให้กับคำยุยงของคนต่ำต้อยเหล่านั้น ถ้าอย่างนั้นเขาเสียสละมากมายขนาดนี้ เพื่อพวกเรา แต่พวกเราข้า พอได้แล้วข้าไม่มีเวลามายืนอยู่ตรงนี้เพื่อฟังเรื่องน้ำเนาของเจ้าให้พวกเจ้าทั้งหมดกลายเป็นข้าวแรกให้ข้าทำลายตาเสียและครอบครัวจักรวาล น่าเสียดาย เมื่อข้าอยู่ที่นี่ เจ้าจะไม่มีทางออกจากห้องโถงบรรพบุรุษนี้ได้เลย น่าคันเส้นดีข้าบ่มเพาะมานับพันปีภายในศิลพันธนาการมังกรและตอนนี้ข้าก็ได้มาซึ่งหายหน้าอันทรงพลังเช่นนี้เจ้าไม่สามารถเทียบข้าได้เลย ข้าลูกจะหยุดเขาเอง พวกท่านรีบหนีไปเร็ว และฉันด้วย ลูกด้วย ท่านปกป้องพวกเรามาตลอด 20 ปี ตอนนี้ ถึงตาพวกเราที่จะปกป้องท่านแล้ว ลูกสาวของข้า ได้ยินคำพูดเหล่านั้น 20 ปีนี้ ก็คุ้มค่าแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น บัดนี้เราได้กลับมารวมกันเป็นพ่อลูก วันนี้ ข้าจะให้พวกเจ้าได้เห็น ความสามารถที่แท้จริงของพ่อเจ้า วิชาปรากฏการณ์ฟ้าดิน เปิดใช้งาน รูปปั้นทำกายของท่านพ่อคือ
พระแม่กวนอิมพันกร พลังวิเศษของท่านพ่อ ได้บรรลุถึงขอบเขตที่สูงส่งเพียงใดกัน Tell me, เวทมนต์อันทรงพลังเช่นนี้ได้อย่างไร การใช้สัตว์วิญญาณเป็นรูปธรรมดั้งเดิมในหมู่นักบำเพ็ญก็ถือเป็นระดับการดำรงอยู่ที่สูงส่งมากแล้วเมื่อครั้งที่ความโกลาหลเพิ่งแยกจากกันกิเลนถูกยกให้เป็นผู้นำของสรรพสิ่งดังนั้นปรมาจารย์สำนักจึงใช้กิเลนเป็นธรรมลักษณ์ของตนนี่ในหมู่นักบำเพ็ญธรรมดาก็ถือเป็นขอบเขตที่สูงส่งมากแล้วและเหนือความโกลาหลนั้นยังมีเทพเจ้าและพระพุทธเจ้าเหนือเทพเจ้าและพระพุทธเจ้ายังมีจอมเซียนและเจ้าสำนักผู้ใช้พระแม่กวนอิมพันกรเป็นรูปธรรมเทพเจ้าท่านข้าเกรงว่าพลังบำเพ็ญของท่านได้บรรลุถึงขอบเขตจอมเซียนแล้ว ไม่น่าแปลกใจเลย ที่ท่านสามารถท้าทายสวรรค์และเปลี่ยนชะตาชีวิตของเราได้ แต่พวกเรากลับไม่เคยเชื่อใจพ่อที่รักของเรา เขาคือผู้ที่พาพวกเรากลับมาจากความตาย ธรรมลักษณ์เทพเจ้าอะไรขอบเขตเซียนทุนอะไรข้าได้รับพายนะอันทรงพลังเช่นนี้มาแล้วโดยพื้นฐานแล้วเจ้าไม่สามารถเอาชนะข้า The ได้ film was translated ปรมาจารย์บรรพบุรุษ and แห่ง narrated สำนักเซียน by ไทชิง M ได้ Media. กระขังข้าไว้เป็นเวลา1,000 ปีการแก้แค้นของเขาข้าจะเอาคืนจากเจ้า ข้อระวังตัวด้วย นี่เป็นไปไม่ได้ ต่อไป ก็ถึงตาข้าแล้วกระบี่มา เมื่อครู่นี้สัตว์ประหลาดตัวนี้ถึงกับสามารถสังหารเจ้าสำนักมู่หลงได้ในพริบตาด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวแต่ท่านพ่อกลับดับมันลงได้ด้วยการยกมือขึ้นเท่านั้น พ่อ ฉัน พ่อ ท่านกำลังทำอะไรอยู่ เจ้าสำนักท่านเป็นอะไรไป หากข้ายอมรับพวกนางตอนนี้ พวกนางจะต้องตาย ตาย ถูกต้องแล้ว เจดีย์ปราบมารถูกทำลายแล้ว ผลกรรมจากความโชคร้ายไม่สามารถลบล้างได้ เว้นแต่ภายใน 24 ชั่วโมง ข้าจะเรียนรู้การควบคุมวิธีแห่งสวรรค์ พลังในการปรับเปลี่ยนกฎของสามภพ มิฉะนั้น พวกนาง ก็จะหนีความตายไปไม่พ้นในที่สุด พลังในการแก้ไขกฎเกณฑ์ของสามภพนั่นต้องทะลวงผ่านไปถึงขอบเขตจักรพรรดิเซียนจึงจะทำได้ กล่าวอีกในหนึ่งท่านจำเป็นต้องขึ้นสู่ความเป็นเซียนภายใน1 วัน และ จะไม่มีวันได้เห็น3คุณหนูอีกแล้ว ข้าไม่ต้องการให้ลูกสาวของข้าใช้ชีวิตของพวกนางโดยแบกรับความรู้สึกผิดต่อข้า ดังนั้นข้าจึงได้ลบความทรงจำทั้งหมดเกี่ยวกับข้าของพวกนางไปแล้ว หากเราต้องจากกันไม่ว่าจะเป็นเซียนหรือมนุษย์ ก็ขอให้เราลืมเลือนกันไปเถิด จือซาวีเจ้ากลับไปที่สำนักพร้อมกับข้า สนับสนุนหลิงเอ๋อในฐานะเจ้าสำนักคนใหม่ และเยี่ยนเอ๋อกับอูเอ๋อในฐานะเทพธิดาศักดิ์ของสำนัก เฝ้าด่านให้ข้า และช่วยเหลือการบ่มเพาะของข้า ในชั่วพริบตาเดียว ข้าก็ได้ทะลวงเข้าสู่ระดับแรกของอาณาจักรจักรพันดิเซียนแล้ว ดูเหมือนว่าข้าจะไม่จำเป็นต้องใช้ 24 ชั่วโมงเพื่อบ่มเพาะไปถึงระดับ9ความสมบูรณ์ยิ่งใหญ่ของอาณาจักรจักรพันดิเซียน อย่างไรก็ตาม สิ่งที่จิวซวีพูดก็มีเหตุผล ข้าต้องคิดหาวิธี เพื่อหลีกเลี่ยง ปัญหาที่ไม่จำเป็นในช่วงเวลาสำคัญ ท่านเจ้าสำนักก่อนที่ท่านจะบรรลุความเชี่ยวชาญอย่างสมบูรณ์ในขอบเขตจักรพรรดิเซียน ยิ่งขอบเขตการบำเพ็ญเพียรของท่านสูงขึ้นเท่าใด เมื่อถูกโจมตีจากโลกภายนอก ท่านก็ยิ่งมีแนวโน้มที่จะประสบกับธาตุไฟเข้าแทรกมากขึ้นเท่านั้น ท่านยังควรให้3คุณหนู ได้รู้ความจริง ไม่เป็นไร ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมของข้า ท่านเจ้าสำนัก ผู้ใต้บังคับบัญชาไม่เข้าใจจริง ๆ ที่ต้องเสียสละมากมายขนาดนี้เพื่อญาติสนิทที่สุดของท่าน แต่ท่านกลับต้องการให้พวกเขาเกลียดท่านไปตลอดชีวิต ท่านไม่สนใจจริง ๆ หรือ ในฐานะผู้บ่มเพาะเต๋า ข้าจะไม่สนใจ ความเข้าใจผิดทางโลก ในฐานะพ่อ ข้าจะไม่สนใจ ความเข้าใจผิดของลูกสาวของข้า ข้ายังจำเป็นต้อง อธิบายอะไรให้เจ้าฟังอีกตอนนี้หรือ
เจ้าจงทำต่อไปเพื่อเฝ้าด่านให้ข้าหากลิงส่งคนมาจับกุมข้าก็ปล่อยให้พวกเขาทำไป ใช่ จบแล้ว บุคคลผู้นี้คือบิดาของข้า เขายังเป็นเดนมนุษย์ของสำนักเซียนไทชิง อีเซียนหยุน อะไรนะไอ้ซาเลี้ยวแห่งสำนักเซียนเทชิงหรือ นี่คือบุคคล ที่ฝึกฝนวิชามารแย่งชิงโชคชะตาผู้อื่น เพื่อใช้ประโยชน์ส่วนตัว 20 ปีที่แล้ว เขาได้ยึดทรัพย์สมบัติของมารดาข้าไปทำให้พวกเราที่เป็นพี่น้อง ต้องกำพร้าแม่ตั้งแต่เกิด เมื่อวานนี้ เจ้าสำนักมู่หลงได้แนะนำให้เขากลับตัวเป็นคนดี แต่ไม่คาดคิดเขาได้จู่โจมอย่างรวดเร็วและถึงแก่ชีวิต เป็นเหตุให้เจ้าสำนักถึงแก่ความตาย ถูกต้องแล้ว เมื่อวานนี้พวกเราพี่น้องได้เห็นมันด้วยตาของพวกเราเอง เจ้าสำนักเย่เพียงแค่คำพูดไม่เพียงพอที่จะเป็นหลักฐานท่านมีหลักฐานอะไร ที่จะทำให้พวกเราเชื่อได้ ว่าสิ่งที่ท่านพูดเป็นความจริง อีเซียนหยุน เจ้าบำเพ็ญวิชาชั่วร้าย สังหารสิทธิ์ร่วมสำนัก ความผิดของเจ้าช่างร้ายแรงนัก เจ้าจะยอมรับหรือไม่ ข้ายอมรับ นี่มันไร้สาระสิ้นดี ไม่ ข้าต้องไปหยุดพวกเขา จือสวีเจ้าลืมสิ่งที่ข้าพูดกับเจ้าเมื่อวานนี้แล้วหรือ ท่านเจ้าสำนัก ผู้ใต้บังคับบัญชาทนเห็นไม่ได้จริงๆ ลูกสาวของท่านปฏิบัติต่อท่านเช่นนี้ ปล่อยพวกเขาไปเถิด ข้าบ่มเพาะถึงขั้นที่ 6 ของอาณาจักรกระจักรพันดิเซียนแล้ว อาวุธวิเศษ พวกมันไม่สามารถทำอันตรายข้าได้เลยแม้แต่น้อย นำกระบี่สังหารมาออกมา การได้ถือกระบี่สังหารมานี้ สังหารความชั่วร้ายทั้งหมดและโลกจากความแย่ไพศาลอีเชียนหยุนข้าถามเจ้าอีกครั้ง เจ้ายอมรับผิดหรือไม่ ความรู้สึกผิด ดี ท่านผู้อาวุโสโปรดดำเนินการตามความยุติธรรม เป็นไปได้อย่างไรกระบี่สังหารมันคือกระบี่ศักดิ์สิทธิ์อันดับหนึ่งของสำนักนับตั้งแต่การล้อมสร้างมันไม่เคยล้มเหลวเลย มันจะถูกปักต้องโดยคุณเสริมสร้างของสำนักและทุกซักจะเดินไปได้อย่างไร หากเขาเป็นผู้บำเพ็ญศาสตร์ชั่วร้ายเขาไม่น่าจะมีพลังบำเพ็ญสมเช่นนี้ได้เพื่อต้านทานความของกระบี่สังหารมัน เรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วไงล่ะ กระบี่สังหารมารไม่ได้ถูกใช้มานานแล้ว บางทีพลังวิญญาณของมันอาจจะยังไม่ตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์ ด้วยโลหิตของข้า ข้าขออัญเชิญจิตวิญญาณของเจ้า มารทั้งปวงจงถูกปราบ สามภพจงกว้างใหญ่ เกิดอะไรขึ้น ให้ข้าถ่ายเทพลังวัดทั้งหมดของข้า พี่ใหญ่ เป็นไปได้หรือไม่ว่าพลังวิญญาณของท่านแข็งแกร่งเกินไป กระบี่สังหารมาเล่มนี้ไม่สามารถทนทานได้ เป็นไปไม่ได้ กระบี่สังหารมารเป็นท่านปรมาจารย์เจ้าสำนัก อาวุธวิเศษที่ถูกหลอมโดยพลังวิเศษของท่านปรมาจารย์เจ้าสำนักนั้นเหนือกว่ามาก พลังของเจ้าสำนักมู่หลง พลังวิเศษของข้าและเจ้าสำนักมู่หลงแตกต่างกันอย่างมาก ข้าจะสามารถทำลาย อาวุธวิเศษของท่านปรมาจารย์เจ้าสำนักได้อย่างไร พวกเจ้าทุกคน ดูแล้วเข้า ท่าทีของกระบี่สังหารมันจิตวิญญาณกระบี่กำลังยอมรับนายของมัน ท่านผู้อาวุโส พวกเจ้าทุกคนดูไว้
ยัน1 ใน 3สิ่งประดิษฐ์ต้องห้ามที่ยิ่งใหญ่ของสำนัก ยันอัศนีสวรรค์ถูกทำลายลงไปแล้วจริงๆ เขาจะแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ถึงขนาดนี้สิทธิพี่ใหญ่ พวกเราหยุดเธอไหมการเปิดใช้งานอาวุธต้องห้ามของสำนักอย่างไม่ยั้งคิดเป็นอันตรายอย่างยิ่งจริงๆ ทำไมพวกเจ้าไม่ลองพิจารณาเรื่องนี้ดู หากพ่อของพวกเจ้าฝึกฝนวิชาบำเพ็ญเพียรชั่วร้ายบางอย่างจริงๆ เป็นความอัปยศของสำนักที่ทำร้ายผู้อื่นเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง แล้วทำไมเมื่อพวกเจ้าเพิ่งใช้วัตถุเทพที่อันตรายเช่นนี้โจมตีท่านเขาไม่หลบหรือ นั่นเป็นเพราะเขารู้สึกผิดในใจ เขาจึงไม่กล้าหลบปีก หากเขาเป็นอาชญากรที่ชั่วร้ายจริงๆ เขาย่อมไร้ยางอายอย่างแน่นอน ปราศจากมโนธรรมโดยสิ้นเชิง เขาจะรู้สึกผิดได้อย่างไรกัน หยุดเดี๋ยวนี้ เชื่อข้าเถิด พ่อของเจ้า มีเหตุผลที่ซ่อนเร้นอยู่จริง เป็นไปไม่ได้ เขาได้ก่ออาชญากรรมอันโหดเหี้ยมเช่นนี้จะมีเหตุผลซ่อนเร้นได้อย่างไรข้าคิดว่าเขาได้บ่มเพาะวิชาชั่วร้ายที่ทรงพลังอย่างยิ่งซึ่งเป็นเหตุผลที่เขาไม่หลบหลีกถูกต้องหากเรารอจนกว่าวิชาชั่วร้ายของเขาจะสำเร็จสมบูรณ์พวกเราจะไม่ถึงการอวสานหรอกหรือนำวัตถุต้องห้ามที่ยิ่งใหญ่ชิ้นที่ส่งออกมาก็ทำเทวลองพิศาจ ๆ เจ้า ยานาสนีบาสวรรค์ไม่อาจทำได้เขาได้ เป็นเพราะการทำนายในวันนี้ไม่ได้อำนวยต่อประสิทธิภาพของอาสนีบาสวรรค์แต่กระทั่งเทวลองพิศาจซึ่งบรรจุพิศาจทั้งหมดที่เจ้าสำนักได้ล้อมรวมไว้ตลอดช่วงพันปีที่ผ่านมาเมื่อถูกพัฒนาการด้วยพลังพิศาจที่ทรงพลังเช่นนี้แม้แต่เสียนดินสามวิญญาณจิตปัญญาก็จะมาลายเป็นเท่าทานและหายไปในทันทีบัดนี้ข้าสงสัยว่าเจ้าจะทันทนมันได้หรือไม่ มู่หลงเฟยหยุน เจ้ากำลังหาที่ตาย เทพธิดาได้โปรดอย่าทำลายความเป็นเอกภาพของสำนัก การใส่ร้ายป้ายสีที่ไม่มีมูลความจริง ต่อท่านเจ้าสำนักใหญ่ และสังหารเขา นั่นคือการรักษาความเป็นปึกแผ่นของสำนักหรือ ตัวเขาเองก็ไม่เสนอการป้องกันแม้แต่น้อยในเมื่อเป็นเช่นนั้นข้อกล่าวหานี้จะถือว่าไม่มีมูลความจริงได้อย่างไร รีบสั่งให้พวกเขาหยุดเดี๋ยวนี้ เจ้าต้องการจริง ๆ หรือที่จะเฝ้ามองอย่างหมดหนทาง ขณะที่พวกเขาฆ่าพ่อของเจ้า ผู้ทรยศสำนัก ใครก็สามารถประหารได้ เป็นไปได้ไหมว่าข้าควรรอให้วิชาชั่วร้ายของเขาสำเร็จสมบูรณ์เพื่อให้เขาสามารถฆ่าพวกเราทุกคนเพื่อแก้แค้นได้ นำกระทำเทวลองพิศาจออกมา พลังมารที่แข็งแกร่งอะไรเช่นนี้ข้าไม่เคยรู้สึกถึง พลังมารที่แข็งแกร่งเช่นนี้มาก่อน ไปตายซะ แปลกทำไมถึงไม่มีปฏิกิริยาใดๆเลย พลังมารนี้โอบล้อมเขาไว้ แต่กลับไม่ทำอันตรายเขาแม้แต่น้อย มันดูเหมือนมังกรแท้ที่คอยปกป้องเขามากกว่า จักรพรรดิเซียนขั้นที่ 8 แตกสลาย พลังมารกระถางศักดิ์สิทธิ์ในชั่วพริบตานี้เอง ทั้งหมดได้หายไปอย่างสิ้นเชิง ตอนนี้เจ้าเชื่อพ่อของเจ้าได้แล้ว ว่าไม่ได้เป็นพวกนอกรีชั่วร้ายใช่หรือไม่ กระทำเทวันนี้บรรจุพลังพิศาจเหมือนพี่แต่เขากลับสามารถดูเซิร์ฟมันทั้งหมดได้อยันสมบูรณ์ในโชว์พริบตาแสดงให้เห็นว่าวิชาบำเพ็ญเทียนพิศาจที่เขาฝึกฝนลึกล้ำอย่างยิ่งหากเรารอจนกว่าวิชาชั่วร้ายของเขาจะสำเร็จสมบูรณ์ทุกคนที่อยู่ที่นี่จะไม่มีใครรอดพ้นไปได้ เห็นได้ชัดว่ามันคือพลังแห่งคุณธรรมอันยิ่งใหญ่ของเจ้าสำนักที่ได้ปราบปราม The film was พลังปีศาจนี้ translated and เป็นไป narrated ไม่ได้ by M การครอบครอง Media. พลังแห่งความชอบธรรมอันทรงพลังเช่นนี้ไม่เพียงแต่ผู้บำเพ็ญเทียนในโลกมนุษย์จะไม่สามารถครอบครองได้แม้แต่เซียนในแดนเซียนสวรรค์ก็ไม่สามารถครอบครองได้การแสดงที่เหนือกว่าดูสิ้นเชิงความเข้าใจของผู้บำเพ็ญเทียนในโลกมนุษย์ทั่วไป สามารถพิสูจน์ได้เพียงว่าเขาใช้วิชาชั่วร้ายที่น่าเหลือเชื่อเพื่อยึดเอาทั้งหมดของเป็นไอสังหารหมื่นปีนี้ไว้เพื่อตนเองแต่ผู้เดียว ในเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเราจะรออะไรอยู่แล้วเจ้าสำนักรีบเปิดใช้งานวัตถุต้องห้ามชิ้นสุดท้ายของสำนักเพื่อประหารคนผู้นี้ ธงทำลายวิญญาณเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่โจมตีชะตาชีวิตโดยตรง อันตรายอย่างยิ่ง หากพวกเราต้องการเปิดมัน พวกเราจะต้องใช้ เลือดของศิษย์สำนักเราเป็นเครื่องบูชายัน มันถึงจะสามารถปลดปล่อยออกมาได้ แล้วเราจะรออะไรอยู่แล้วอันเช่นต้องทำลายวิญญาณ เจ้ากล้าเปิดใช้ธงทำลายวิญญาณหรือข้าจะทำให้เลือดของเจ้าสาดกระเซ็นตรงนี้เดี๋ยวนี้ เทพธิดาหากท่านยังคงปกป้องบุคคลผู้นี้ต่อไปบนสวรรค์จะไม่ยอมทน
พี่ใหญ่ถึงตาของท่านแล้ว อี้หลิงซีเมื่อเจ้าประทับตราโลหิตนี้แล้ว จะไม่มีทางหวนกลับ ข้าผู้เป็นเจ้าสำนักทำตามความปรารถนา ของคนทั้งสำนัก เพื่อกำจัดกากเด่นของสำนัก มันจะมีทางเลือกอื่นได้อีกธงทำลายวิญญาณจงเปิดออกชะตากรรมแตกสลายวิญญาณศักดิ์สิทธิ์หวาดกลัวแม้ว่าผู้หนึ่งจะครอบครองชะตากรรมที่หาได้เทียบร่างกายอมตะ วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ก็จะถูกทำลายอยู่ดี กลายเป็นวิญญาณเล่ร่อนเพียงริบหรี่จมดิ่งลงไปตลอดกาลสู่นรก18 ขุม นั่นไม่ถูกต้องอย่างยิ่งหรือสำหรับอาชญากรที่ชูชาเช่นนี้นี่คือโทษที่เขาสมควรได้รับ เจ้าทราบหรือไม่ว่าการทำเช่นนี้ คือความอกตัญญูคือการตอบแทนบุญคุณด้วยความแค้นเลวร้ายยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน เทพธิดาชิโซคนทั้งสำนักของเราให้ความเคารพท่านไม่ใช่เพื่อให้ท่านมายืนอยู่ตรงนี้พูดจาเลวไหลและสร้างปัญหา หากเขามีความคับข้องใจจริงๆ เขาก็สามารถพูดออกมาได้ในตอนนี้ เจ้าทราบหรือไม่ว่าพ่อของเจ้า จือสู่อย่าพูด เจ้าสำนัก ธงทำลายวิญญาณ เริ่มทำงาน ธงทำลายวิญญาณ สมกับเป็นของต้องห้ามอันดับหนึ่งของสำนักจริงๆ แม้ว่าเขาจะดูดซับวิญญาณชั่วร้ายนับพันล้านตน มันจะสร้างความแตกต่างอะไรให้กับการบ่มเพาะของเขาได้ เขาก็ยังคงจะถูกทำลายล้างอย่างสิ้นซากท่านแม่หลิงซีได้แก้แค้นให้ท่านสำเร็จแล้ว ดีข้ารู้สึกได้ว่าพลังพลังของคนผู้นี้อ่อนแอลงเรื่อยๆดูเหมือนว่าสำนักจะไม่ได้ปัสจากวัตถุที่สามารถจัดการกับเขาได้อยันช้าที่สุดภายในเวลาชงชาหนึ่งถ้วยสามิญญาณจะจิตของเขา The film was translated พร้อมด้วยร่างกายของเขา and narrated จะถู by ก M Media. เท้าเป็นเท่าทานทั้งหมดยอดเยี่ยมอาจารย์ฆาตกรที่สังหารท่านในที่สุดก็จะถูกประหารแล้ว อาณาจักรจักรพันธุ์เซียนระดับ 9 ชี้เทียน เจ้าสำนัก ถูกธงทำลายวิญญาณทำลายล้างไปแล้ว ข้าไม่คาดคิดเลยว่า เขาจะหายไปอย่างแท้จริง ดูเหมือนว่าคนผู้นี้มีวิสัยชั่วร้ายที่ลึกล้ำอย่างเหลือเชื่อที่ต้องใช้วัตถุต้องห้ามของสำนักอาวุธพิเศษที่สำคัญที่สุดทำให้เกิดปรากฏการณ์บนท้องฟ้าเพียงเพื่อกำจัดเขา ดี เรื่องนี้ ก็จบลงในที่สุด ในเมื่ออีเซียนยุนถูกประหารแล้ว องค์หญิงเทพ ท่านมีอะไรจะกล่าวอีกหรือไม่ ข้าคิดว่าเทพธิดาจือซูผู้นี้ก็ไม่ใช่คนดีเช่นกัน ทำไมพวกเราไม่ประหารนางเสียตรงนี้เลย ตกลง ท่านทำได้ดีมาก จบสิ้นแล้ว ความรักที่เจ้าสำนักมีต่อบุตรสาวของเขาทำให้เขาลืมเรือนอศูนย์ตัวนี้ไป นี่มันสัตว์ประหลาดชนิดใดกัน เงียบอย่าพูดจาเหลวไหล ด้วยความช่วยเหลือจากผู้มีเกียรติท่านนี้ ที่เปิดเผยให้พวกเราทราบ ถึงอาชญากรรมของเยเซียนหยุน พวกเราจึงสามารถสืบหาได้ว่า ใครกันที่เมื่อ 20 ปีที่แล้ว เป็นสาเหตุให้ท่านแม่ของข้าต้องเสียชีวิต และใครที่ทำให้หลวนเหยียนกับชิงอูต้องสูญเสียทุกสิ่ง ที่พวกเขามีมันเป็นใครกัน เป็นเช่นนี้นี่เอง เช่นนั้นพวกเราก็ติดหนี้บนคุณท่านผู้เยี่ยมยุทธผู้นี้อย่างแท้จริงที่ทำให้พวกเราสามารถจับกุมและตัดสินโทษอีเชียนยุนผู้เป็นความอัปยศของสำนักนี้ได้ขณะที่เขากำลังบ่มพระวิชาชั่วร้ายของเขาทันเวลาพอดีมิฉะนั้นผลที่ตามมาคงจะคาดไม่ถึงข้าในนามของสำนักทั้งหมดขอขอบคุณผู้เชี่ยวชาญที่ช่วยเราลงโทษคนชั่วและกำจัดความชั่วร้ายขอบคุณท่านผู้เชี่ยวชาญที่ช่วยสำนักเซียนเทชินของเราลงโทษคนชั่วและกำจัดมารไม่จำเป็นต้องขอบคุณในเมื่ออุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่กัดขวางไม่ให้ข้าทำลายสามภพถูกพวกเจ้าสังหารไปแล้วเช่นนั้นข้าก็ไม่จำเป็นต้องเสียเส้นต่อไป ท่านหมายความว่าอย่างไร แน่นอนข้าหมายถึงการสังหารพวกเจ้าทั้งหมดดูทวินพลังพรางของพวกเจ้าและเท่าไรของข้าสู่การทำลายสามภพ ท่านคงกำลังรอเล่นอยู่ใช่ไหม หากพวกเจ้าคิดเช่นนั้นก็ยินดีสัจจุรายุดความโอหังของเจ้าเสีย ผู้อาวุโส
ปกป้องสำนักเล็กก็เล็กน้อยข้าไม่คาดคิดเลยว่าการดูทรัพย์หายนะของการถูกทำลายของเจดีย์ปราบมาทั้งสามระดับการบ่มเพาะของข้าจะเพิ่มขึ้นมากมายถึงเท่านี้ข้าต้องขอบคุณพวกเจ้าอย่างเหมาะสมหากพวกเจ้าไม่โง่เขลาอย่างที่สุดและหาเรื่องตายด้วยตนเองข้าก็คงไม่มีโอกาสเช่นนี้ ท่านหมายความว่าอย่างไร เป็นไปได้หรือไม่ว่าตลอดมา ท่านกำลังหลอกลวงพวกเรา ข้าขี้เกียจที่จะอธิบายจงมอบพลังแปลงของพวกเจ้าเพื่อเพิ่มระดับการบ่มเพาะของข้า